เริ่มบอกอันนี้มาพี่บอกเริ่มบอก ใช่ เริ่มบอก เริ่ม เริ่ม ขอเราดูก่อนว่ามันไปไหนพร้อมจะเดบิวต์หรือยังพร้อมดิฮะก็จบมาตั้ง4 เดือนแล้ว ผมก็ได้ไปฝึกฝนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็ได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างทุกคนอาจจะคิดว่าพวกเราหายไปไหนแต่ว่าความจริงพวกเราเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยใช่แล้วก็แบบตั้งใจซ้อมมากๆเพื่อวันนี้6 ธันวาตั้งแต่เช้ามาวันนี้มีหลายความรู้สึกเลยครับมีทั้งตื่นเต้นกดดันเอาจริงตอนนี้รู้สึกแบบไม่รู้กังวลอะไรสักอย่างในหัวใจเนี่ยว่าจะทำอะไรไม่รู้เย่มันก็ได้นะแต่ว่ามันก็ตึงๆมันก็เช้าด้วยแหละแล้วไม่ได้เป็นตัวตึงเลยนะคอเนี่ยตึงจัดแต่ว่าคือผมต้องทำออกมาให้ได้ดีผมว่าต้องไม่กดดันตัวเองแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ด้านล่างเวทีแล้วก็ขึ้นไปทำเพอร์ฟอร์มที่โคตรจะมาสเตอร์พีซให้ทุกคนดูนะฮะไหวครับอากาศเย็นสบายตอนเช้าก็ร้อนมากครั้งแรกที่ออกมาที่นี่ครั้งแรกที่โชว์ที่นี่เรารู้สึกว่าใหญ่มากเวทีใหญ่มากเลยร้อนมากเลยตื่นเต้นครับ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็รอดูเดบิวต์โชว์ในพวกเราเอาเป็นไงบ้างทุกคนขอต้อนรับสู่โชว์เคสเดบิวต์ของบัส คือข้ากับยิม อะไร คึกมากครับ ไม่คึกเลย ไม่คือตื่นเต้นไงวันนี้จะเดบิวต์แล้วเป็นศิลปินแล้ว ย้อนไป2 ปีที่แล้วยังไม่รู้เลยว่าจะได้แบบมาทำอะไรจริงจังเลยคือแบบก็แค่ฝันว่าแบบเฮ้ยสักวันจะได้เป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้คือมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันเอาจริงมันนานนะแต่มันรู้สึกแบบเดียวเองไม่เคยฝันไงว่าอยากเป็นศิลปินไงแล้วตอนนี้จะได้เป็นแล้วไงมันเลยแบบมันเลยคึกไงวันนี้แบบมาผมอยากซ้อมอยากแบบเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้ามาใช่ไหมครับเราเริ่มขึ้นเวทีตั้งแต่8 โมงจนถึงประมาณเที่ยงก็คือตากแดดแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังแบบยังมีแรงอยู่ไม่รู้เพราะว่าวันนี้เป็นแบบเป็นวันที่จะเดบิวต์หรือเปล่ามันก็เลยมีแรงแต่รู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยเท่าที่เราคิดไว้ตอนแรกครับวันนี้ผมถือว่าได้นอนมาเยอะอยู่ครับนอน4 ชั่วโมงมันตื่นเต้นแหละตื่นเต้นว่าวันนี้เราจะเดบิวต์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนเช้าเปิดหน้าต่างมาแล้วเหมือนท้องฟ้ามันโปร่งใสรู้สึกเหมือนเป็นลางที่ดีครับเราน่าจะมีวันที่ดีเปิดมาก็แบดเดย์เลยซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งเขาให้หมูปิ้งของเมื่อวานมันแข็งแบบกัดไม่ออกอ่ะมาถึงแล้วบ่นก่อนเลยคนนี้ไม่ทำอะไรเดินเขาบอกวันนี้แบดดี้ตั้งแต่ทัวร์ว่าเลย ไม่คิดว่าแบบสิ่งชั่วร้ายมันออกไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วสิ่งดีๆจะกลับมาตอนเย็น เนี่ยไทยแลนด์100 ปัญหาของจริงนะ เขาเพิ่มพันปัญหาของจริงนะ ไทยแลนด์100 ปัญหานะมาวันไหนไม่เคยบอกมาวันไหนไม่เคยแบบวันนี้โอเคจังเลยมีแต่แบบมาแล้ววันนี้เจอปัญหานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าเป็นการเดบิวต์ครั้งเดียวแล้วครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตเพราะว่าการเดบิวต์มันมีครั้งเดียวแหละเนาะก็ตื่นเต้นเพราะว่ากูทำออกมาไม่ได้ไม่ดีเพราะว่าเราก็ซ้อมค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมาเยอะไหมวันนี้นะครับก็คิดว่าทำเต็มที่พยายามรวมใจกันเป็นหนึ่งแล้วก็จะโชว์ทุกอย่างออกมาให้เต็มสตรีมตามที่เราซ้อมมาให้มันดีที่สุดตอนนี้มีแบบว่าเขาเรียกว่ามีปัญหานิดนึงนะฮะเกี่ยวกับทางเทคนิคนิดนึงเรื่องเสียงตอนนี้ก็รอซาวด์เช็คไปแต่ตอนนี้เปิ้ลโอเคแล้วเปิ้ลก็เลยไม่ซาวด์แล้วแม่พูดใช่มี2 เรื่องก่อนจะไปรันรอบสุดท้ายเรื่องแรกก็คือไมค์เฮดเซ็ตมันมีความเคลื่อนเยอะอย่างเมื่อกี้ท็อปเปอร์ขึ้นไปถึงตรงนี้เลยอ่ะก่อนร้องคนเช็คเอาลงมาให้ถึงระดับด้วยการเย็นมากใช่เย็นมากอยู่อลาสก้าโอ้อลาสก้าอยู่อลาสก้าlet's go สนุกไปแล้วเดี๋ยวไปสนุกกัน let's go บัสเหนื่อยครับอันนี้มันเหนื่อยจริงแต่ว่าก็ไหวอยู่ตอนนี้พวกเราก็กำลังรันทรูอยู่นะครับก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่รันทรูแล้วก็เดี๋ยวลงเวทีแล้วก็ไปเตรียมพร้อมโชว์ตอนนี้อากาศร้อนมากคือแบบตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงซึ่งร้อนมากแต่ว่าก็ไหวอยู่เราก็ต้องสู้ต่อไปครับเพราะว่าวันนี้คือวันเดบิวต์ของพวกเราต้องทำให้เต็มที่ใช่ตอนนี้พีเดบิวต์มันจะขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ไม่มี ending gallery เนอะก็คือน้องเข้าออกด้วยการขึ้น
ลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์แต่ว่าเพลงเดบิวต์ที่เขาแล้วอยู่ไอ้ชายน้องขึ้นลิฟต์แล้วก็ออกด้วยกันพอไฟดับลงปุ๊บจริงๆพอไฟดับลงปุ๊บพี่ไอเขาจะไปปรากฏตัวที่เจสแล้วเขาจะเริ่มคุยอะไรกับปายปุ๊บแล้วน้องก็เดินออกเดี๋ยวเข้าใจนะรายละเอียดที่มีตรงนั้นตรงนี้เราไปต่อนอกข้างนอกไปก่อนตอนนี้คือพวกผมเดี๋ยวจะขึ้นไปพักเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวแต่งหน้าแล้วก็แบบฟังบรีฟนู่นนั่นนี่มีการถ่ายอะไรนิดหน่อยต่อด้วยเพราะว่าแบบไหนๆก็แต่งหน้าใส่ชุดแล้วก็แบบเขาจะมีการถ่ายนิดหน่อยแต่ว่าแฟนคลับคือน่าถือมากครับแบบทากันแดดกินน้ำอย่าลืมกินน้ำนะเดี๋ยวแบบเป็นเดี๋ยวพิสโตรกใช่พิสโตรกภาษาไทยเป็นลมเดี๋ยวเป็นลมแดดนะครับยอดมากครับเจ๋งมากสู้ๆนะครับทุกคนผมรู้ว่าทุกคนร้อน แล้วก็อาจจะร้อนเหนื่อยกว่าผมเพราะว่าทุกคนต้องรอผมแต่ว่าเราไม่เต็มที่ไม่ตกแม่เชียร์น้องเปิร์แล้วก็มาเชียร์น้องฮาด้วยดีใจกับทุกคนมากที่จะได้ในวันนี้แล้วเห็นพัฒนาการเขาตั้งแต่วันแรกเลยก็ตั้งแต่เขาร้องได้นิดหน่อยตอนนี้นี่ค่ะล่าสุดโอ้โหเพิ่มเต้นปักเอค่ะมันจะมีช่วงหนึ่งตอนที่เขาไปวันสนั่นจอช่วงต้นปีอะค่ะคือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเขามีออร่าหรือก็มีแรงดึงดูดอะไรสักอย่างเราแบบทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้น่าสนใจชอบน้องตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับบอกไม่ถูกน้องแบบมีคาริสมาแล้วก็รักมากหนูเพิ่งมาตามได้แค่เดือนเดียวแต่ว่าชอบมากแสดงว่าไม่ได้ดู789ดูทุกวันเลยครบ12แล้วก็ดูเริ่ม EP 1ใหม่แล้วก็12แล้ว EP 1ใหม่ให้วนไปเลยขอบคุณมาร์คที่กลับมาทำตามความฝันแล้วก็มาทำให้พวกเราทุกคนได้แบบรู้จักเด็กบัสทุกคนเลยก็จะอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็จะรอดูวันที่น้องๆประสบความสำเร็จดังระดับโลกนะคะอยากจะบอกครูว่าแบบภูมิใจในตัวครูมากแบบครูเก่งมากๆครูแบบทำดีตลอดจริงๆแบบขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของครูแล้วก็ทุกคนได้เห็นว่าแบบครูทำได้แล้วครูทำสำเร็จแล้วสู้ๆค่ะขอบคุณขุนพลที่แบบว่าพยายามจนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงจนเป็นเทรนนีแล้วก็วันนี้จะได้เดบิวต์แล้วเราให้ไป3 ล้านลิตรแล้วก็ขอให้ขุนพลภูมิใจในตัวเองมากๆเพราะว่าพวกเราเดอะแมวแล้วก็สแตนบาร์ทุกคนภูมิใจในตัวขุนพลมากค่ะก็ทางข้างหน้าแบบมันต้องแบบไม่ราบรื่นแน่นอนแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีของน้องๆแล้วก็ขอให้ปังๆต่อไปเป็นกำลังใจให้ฮาร์ดแล้วก็น้องๆทุกคนตลอดค่ะขอให้แบบว่าแบบไปให้ไกลที่สุดเท่าที่แบบว่าจะไปได้เลยแล้วก็จะคอยแบบซัพพอร์ตอยู่ตรงนี้เสมอค่ะดีใจที่น้องได้เดบิวต์เหมือนเราได้พาน้องมาถึงฝันอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตน้องๆไปเรื่อยๆค่ะต่อให้ดังขนาดไหนก็จะซัพไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆค่ะดังทั้ง12คนอยากจะบอกว่าแบบว่าบางทั้ง12คนแบบว่าเก่งมากๆแล้วก็จะเป็นกำลังใจตรงนี้จะอยู่เชียร์ไปเรื่อยๆจะร้องไห้สิรู้สึกวันนี้แฟนคลับได้มาเยอะมากๆตื่นเต้นมากรู้สึกว่าวันนี้แบบน่าจะเป็นวันที่ได้เจอแฟนคลับเยอะที่สุดเลยที่เราผมแฟนคลับน่ารักนะคือตอนแรกที่ผมมามันเจ็บเท้ามากเลยแล้วผมก็แบบไต่เกียร์ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรแต่ว่าแบบเสียงกรี๊ดที่คือทะลุมาเลยก็อยากขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้เราก็จริงไม่ได้อยากขอบคุณแค่แฟนๆที่มาดูว่าเราในวันนี้อยากขอบคุณแฟนๆที่แบบเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดด้วยที่บางคนที่อาจจะไม่ว่างมาวันนี้แต่ว่าอยากให้รู้ว่าถึงแม้พวกยูจะไม่มาเราก็ยังแบบเราได้รับกำลังใจจากยุคแบบดูเป็นถูกไหมค่ะยังครับมีแค่2 รอบเหรอมี2 รอบใช่ไหมครับมีไพโลด้วยอันนี้แค่2 รอบไพโลอยู่ข้างหน้าไพโลอยู่ข้างหน้าสวัสดีครับอั้นสุรัตน์ สิทธิพรชัยนะครับในเดบิวต์โชว์เคสดูแลเรื่องสเตจแล้วก็การถ่ายทอดสดซึ่งในรายการ789 Survival เราก็เป็น Stage Director หน้าที่ก็คล้ายๆกันคล้ายๆเดิมฮะโอเคจนเราดังขึ้นมาจะเป็นต่อทุกวันในบาสปอร์ตคอนโทรครับบาสปอร์ตพูโอเคครับตอนที่พี่ยงชวนมาทำเดบิวต์สเตจตอนนั้นก็ดีใจนะคือตอนนั้นเราได้ทำรายการด้วยกันนะเพราะว่าเราเป็นคนทำรายการทีวีมาก่อนแต่ว่าพอวันนี้เดบิวต์โชว์เคสมันเป็นอีเวนต์งานอีเวนต์มันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะในวันแรกที่เข้าไปคุยอ่ะมันจะเห็นภาพของวงบัสลุคมูดแอนด์โทนของวงอ่ะมันก็จะต่างกับตอนที่789ในรอบไฟนอลต่อให้เป็น12คนนี้
แต่ว่าภาพของความเป็นบัสมันยังไม่ได้ชัดพอมันเป็นบัสแล้วอะภาพของน้องมันชัดเจนละมันมีความสดใสมันมีคาแรคเตอร์ของตัวน้องที่แบบที่ชัดเจนมากในทุกๆคนเลยด้วยสิ่งที่ยงพูดว่าเฮ้ยการทำ12 คนมันเป็นเรื่องยากมันยากตั้งแต่ขนาดเวทีเลยล่ะเวทีมันต้องกว้างมากนะมันก็เลยยากไปหมดยากตั้งแต่ขนาดวิธีการเปิดตัวเราจะต้องทำสเตจที่จะต้องเปิดตัวน้องยังไงทุกอย่างมันส่งผลต่อความยากทั้งหมดเลยมันมีวันที่เอาแบบเข้าไปดูกับพี่ยงพอดูเสร็จคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ยงบอกว่าเราจะยกฮาราจูกุมาอยู่ที่พาร์คพารากอนเราจะไม่ใช่แค่ทำเวทีแต่ว่าเราจะเดคอเรททั้งพาร์คพารากอนนี้ให้มันเป็นบรรยากาศของสถานที่ไม่ใช่แค่เวทีการแสดงมันจะมีจอเป็นบิลบอร์ดเท่ๆมันจะมีแกรนด์สแตนที่มันเป็นโครงสร้างนั่งร้านอยู่เต็มๆนะอยากเห็นภาพมุมสูงเฮ้ยแต่ว่ามุมท็อปเราต้องมีอะไรวะมุมด้านบนเวทีมันต้องมีอะไรเราก็เติมตะแกรงเติมจอพื้นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยจนในที่สุดก็ออกมาเป็นสเตจนี้คนเยอะจังคือจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่ได้เจอกันมานานเหมือนกันแล้วจนวันนี้มันทำได้แล้วมันเป็นความรู้สึกแบบซึ้งแบบภูมิใจที่บอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันมีความแบบเก่งว่ะทำได้ว่ะแล้วก็แบบรู้สึกแบบดีใจด้วยหรือว่าแบบวันที่มันเป็นวันของมันแล้วอะไรเงี้ยความแบบลั่นพารากอนมันจะมีอยู่จริงแค่วันนี้นะฮะจริงๆวันนั้นพี่ต้องขึ้นเวทีพูดด้วยแหละเพียงแต่ว่าในฐานะของโปรดิวเซอร์วงและในขณะที่ต้องลีดการจัดงานด้วยความที่มันมีหลายๆอย่างที่เราจะมีความกังวลเต็มไปหมดทีนี้ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เราขึ้นอยู่บนเวทีปุ๊บเราอาจจะไม่ได้ดูแลงานเบื้องหลังเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าตัดสินใจกระทันหันว่าขอถอยตัวเองลงมาอยู่คุมงานอยู่ข้างหลังแล้วก็คิดว่าจริงๆการขึ้นไปพูดความคิดหรือคอนเซปต์อะไรต่างๆเด็กๆน่าจะเล่าได้ดีอยู่แล้วเนี่ยครับก็รู้สึกว่าพอเด็กๆบัสทุกคนแบบทำงานกันอย่างหนักในช่วงเวลานั้นรวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะเพื่อให้วันเดบิวต์ที่เป็นวันสำคัญนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของทุกคนน่ะก่อนเราขึ้นเวทีเรายังมีเซสชั่นถ่ายรูปอีกนะครับเพราะว่าทำไมเพราะว่าเราหลอกเราเลยต้องถ่ายรูปหลอกก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เนาะซึ่งผมยังไม่แต่งนะเดี๋ยวรอเลยเก็บได้แล้วนะโดดลงไปชั้นล่างเมื่อกี้ถ่ายไปป่ะพี่ต้องอยู่ในบล็อกรับน้ำเปล่ารับเป็นเมนคอร์สเลยเมื่อกี้อาหารรสนี้ร้านนี้อร่อยมากนะครับมีแซลมอนกับซีบาสนะครับเอาเลยครับคืออะไรบ้างซีบาสปลาพงครับนี่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยผมต้องเนี่ยผมทำงานมานานแล้วเนี่ยที่กอมดองกระเซอร์รีสอร์ทนะครับเขาพูดร้านนี้เย็นก็ทำให้สวยเรียงเม็ดน้ำแข็งทหารเดินพาเลทชุบนี่เตรียมมาเนี่ยก็ดูติ๊กต็อกครับก็เตรียมตัวโชว์นี้เราค่อนข้างจะเตรียมตัวกันมานานมากทั้งซีเควนต์ต่างๆทุกอย่างที่รวมอยู่ในโชว์นี้ก็ตื่นตันแล้วนะเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมาไกลขนาดนี้เหมือนเราพยายามมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนวันนี้จะเป็นวันที่เราได้เดบิวต์น้ำตาจะไหลจริงเฮ้ยแล้วว่าภูมิใจครับในตัวเองแล้วก็ทุกคนที่เดินมาด้วยกันจริงช่วงที่ซ้อมก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะได้ดีแบบช่วงเวลาที่ฝึกฝนมารู้สึกว่ามันนานมากแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ตื่นมาก็รู้สึกว่าเร็วจังแบบทำใจไม่ทันอ่ะแล้วตื่นเต้นมากๆแล้วแบบคือไม่ไหวเนาะรู้สึกว่าวันนี้เหมือนคนจะมาเยอะมากเลยแอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะมันจะเป็นเพลงแรกของเราทุกครั้งที่เราผ่านมามันก็เป็นการอยู่ในกระบวนการเตรียมจะเดบิวต์แต่ครั้งนี้เหมือนจะได้เดบิวต์จริงๆก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นฟิลก้าวมาเป็นศิลปินแล้วกันเป็นการเริ่มต้นชีวิตศิลปินก่อนอันนี้ก็เป็นเทนนีเป็น789เดบิวต์ปุ๊บเป็นบัสแล้วก็อันนี้ก็จะได้เป็นศิลปินของบัสครับก็ตื่นเต้นเพราะว่าเดบิวต์มันก็มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตเนาะแล้วเราก็ซ้อมมาหนักจบรายการมาเราก็คิดชื่อวงเราก็ซ้อมเพลงเดบิวต์ทำ MV อะไรอย่างเงี้ยทำมาเยอะมากก็อยากมาโชว์ทุกคนดูในวันนี้ครับรู้สึกว่าการเดบิวต์ครั้งนี้เตรียมตัวมากันค่อนข้างดีครับผมก็เลยเชื่อว่าจะสามารถเพอร์ฟอร์มสิ่งดีๆออกไปให้แบบ
ได้ดูได้ วันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมา ตั้งแต่ก่อนรายการเริ่มเนี่ยที่ผ่านมาเรามีอะไรทำเยอะมากจนแบบผมไม่ได้มีเวลามานั่งทบทวนดีๆว่าแบบมันถึงวันนี้แล้วจริงๆหรอมันเป็นการทำมิวสิกเดิมแค่มัน officially แบบถูกเรียกเป็นศิลปินตอนนี้รู้สึกพร้อมที่จะขึ้นไป perform เพลงเดบิวต์แล้วก็ได้เดบิวต์สักทีครับ มา1 2 3โอเคอ่ะบัสคุยกันแป๊บนึงครับนัดกันแนะนำตัวหน่อยคือเอาซิมเปิลง่ายๆนะแฮนด์ไซน์ยังไม่ต้องมีเพราะว่าอันนี้มันต้องแบบคุยกันอีกเยอะแต่ว่าเอาเหมือนเดิมก่อนก็คือ789 because you are shine สวัสดีครับพวกเราบัสแต่ว่าทุกอย่างจะขอกระชับขึ้นโทนเสียงขอแบบไบรท์ขึ้นไม่เอาบอกว่าสวัสดีครับพวกเราบัสมันไม่มี energy อ่ะแล้วก็ความกระชับขอแบบ789 because of you I shine สวัสดีครับพวกเราบัสแล้วก็บัสไม่เอาบัสแล้วก็แบบสวัสดีครับคือครับไม่เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็ก้มหัวตอนก้มหัวตรงสวัสดีครับจะเป็นอย่างนี้แค่หัวไม่แค่หัวจะเป็นการโค้ง45 องศาป่ะ45 องศาเราจะไม่พยายามแต่ว่าเป็นการโค้งแล้วก็มือไม่ต้องหน้าหลังมือทิ้งข้างตัวเลยแล้วตอนนั้นก็อย่างนี้เลยนั่นก็ข้างตัวไม่ได้ข้างตัวแหละข้างตัวแต่ว่าเนาะตอนโค้งก็ขอบฟิกอีแต่ว่าจะมีแบบมือก็คือผู้เราบัสจะอะไรไม่ถึง45ขอแบบ30แล้ว Let's goบัส Let's go ใจกันทุกวันเป็นดับเบิ้ลเริ่มตื่นเต้นแล้วตอนแรกไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ตื่นเต้นกับตอนมีคอนเสิร์ตไม่รู้ทำไมใส่น่าจะเป็นแบบวันสำคัญมากๆรู้สึกว่าแบบวันสำคัญที่สุดในชีวิตก็ทำให้ดีที่สุดครับLet's go Let's go ไม่ได้ตื่นเต้นมันไม่ได้โล่งอกแบบอาจจะต้องไปปลดปล่อยบนเวทีมั้งเจอโชว์ของแม่แบบนี้เขียนรีวิวเราเอง yes Power Leader Let's go บัสมาขอบูมในห้องที่แบบดังๆได้ที่สุดก่อนเพราะตอนนั้นเราไม่สามารถใช้เสียงดังได้แล้วทุกคนขอบคุณมากจริงเราไปฆ่าคนที่มาฆ่าเลยเหรอฆ่าแบบอย่าพูดนะพูดเราจะให้ความสุขเราให้ความสุขจะบอกว่าที่ไอตอบคำถามลีดเดอร์ที่ไอตอบว่าแบบไอสีสันในชีวิตที่แบบผู้อยู่ให้มามันแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเวลาไออยู่คนเดียวมันไม่มีอ่ะอันนี้พูดจริงๆนะขอบคุณมากๆให้เวลาบวกช่วยกันมีอะไรช่วยกันแล้วใช่คุยกันบัสมันมี2คนไงพอนะ7 8 9 because of you I shine สวัสดีครับพวกเราบัสก่อนเรียงคนเลยมาเอาก่อนจะจบอันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ขอไปผ่านด้วยได้ไหมเป็นรถเนี่ยก่อนได้ทำได้เรน2เลข Let's go บ้านเด็กๆครับบัวอยู่ด้วยเหรอสมาธิก่อนดีกว่าครับเราขึ้นไประเบิดบนเวทีทีเดียวเก็บรอดูจะเป็นจังไหนเคยเป็นอย่างนี้นี่คือ feeling สเตจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตนี่สเตจแรก feeling สเตจแรกแบบจะมีเบรก9-8 เดือนตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นอารมณ์ตอนนี้คือแบบปลื้มใจครับดีใจที่แบบมีคนรักพวกเรามากขนาดนี้ก็ยังตื่นเต้นมากเลยเรื่องที่ไม่รู้เรื่องเลยคือสวดหลายบทมากรู้บทไหนก็สวดหมดเลย
ใกล้จะขึ้นเวทีแล้วครับคนมารอดูเต็มเลยครับดังมาก So excited, right? I'm so excited because you know this Important day. important day, yeah, and it's unbelievable. Yeah, I can't explain, but My friend. from my heart. ดูพร้อมนะโอเคครับน้องๆพร้อมครับอยู่ในลิฟต์พร้อมที่789 Survival เราตอนที่อยู่ในรายการเราโฟกัสเรื่องเรากำลังจะเดบิวต์ศิลปินกลุ่มแรกที่เป็นบอยกลุ่มแรกของเราสกิลความสามารถมันสำคัญเพราะยิ่งตลอดทุกกระบวนการเราก็หาสิ่งนั้นแล้วเราก็เทรนสิ่งนั้นมาตลอดคือจริงๆเด็กๆเหล่านี้ทั้ง24คนตอนที่เข้าไปในรายการเขาผ่านการออดิชั่นทั้งสกิลความสามารถเช่นการร้องเพลงการเต้นแล้วก็การนั่งพูดคุยสัมภาษณ์การออดิชั่นมันจะเห็นสิ่งเหล่านั้นแต่เราก็จะรู้จักเด็กแค่ในช่วงเวลาสั้นๆในการออดิชั่นดังนั้นในรายการมันเลยเป็นเรื่องว่าเราเชื่อว่าเด็กที่เข้ามาถึงตรงนี้สกิลทุกๆคนล้วนมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้อยู่แล้วดังนั้นตอนนี้พอเราจะเดย์กรุ๊ปแรกที่เป็นกรุ๊ปเราเลยจำเป็นที่จะต้องโฟกัสที่เคมีของพวกเขาที่ลงตัว789 Survival จริงๆมันเป็นรายการที่จำลองสถานการณ์จริงจำลองการทำงานจริงที่จะทำให้กว่าศิลปิน1คนจะออกสู่สาธารณชนได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆอีกวิธีหนึ่งการที่เราบอกว่าจะเป็น789เป็นแค่เรื่องว่าเราไม่รู้จริงๆเลยว่าสุดท้ายแล้วไอ้การเอาเด็ก24คนมาเขย่าเป็นเคมีแล้วเราจะได้กลุ่มแรกมาเนี่ยไอ้เคมีที่มันลงตัวแล้วก็เมมเบอร์ที่มีฟังก์ชันในทีมที่มันลงตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขไหนจริงๆเราก็เลยจะเป็น789ไปก่อนแต่พอเราทำรายการไปจนถึงช่วงท้ายๆของรายการแล้วเรากลับพบว่าจริงๆแล้วเคมีที่มันลงตัวที่มันบอกความรู้สึกพี่อยู่ตอนนี้กับบอกพี่ๆที่เป็นกลุ่มคนตัดสินใจหลายๆคนอยู่ตอนนั้นรู้สึกว่าเรามองเห็นเป็นตัวเลขที่12คนนั้นใน12คนสุดท้ายนั้นเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเขาดูเป็นทีมที่มีเคมีไปด้วยกันแล้วก็เขามีฟังก์ชันที่แตกต่างกันมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันแล้วส่งเสริมกันพอเราเห็นสิ่งนั้นพอเรารู้สึกกับสิ่งนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเลขนี้จริงๆไหมแต่ว่าเรารู้สึกกับเคมีตรงนี้เรารู้สึกกับเคมี12คนนี้เรารู้สึกกับเคมีของฟังก์ชันของทั้ง12คนที่จะส่งเสริมกันตรงนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากลองที่ตัวเลขนี้จริงๆเราเคยคุยกับทีมงานว่ากรุ๊ป9ที่เป็นตัวเลขสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนที่ทำยากมากคือกรุ๊ปที่มีเมมเบอร์จำนวนเยอะเป็นกรุ๊ปที่ต้องการการทำงานเป็นทีมเวิร์กต้องการความสามัคคีแล้วก็ต้องการการทำงานเป็นทีมอย่างหนักมากๆซึ่งมันเป็นเรื่องยากครับแต่วันนี้พี่ขออนุญาตชาเลนจ์ตัวเองแล้วก็ขออนุญาตทีมงานว่าเราลองมาทำสิ่งยากๆกันไหมด้วยการตัดสินใจว่าขอเดบิวต์กลุ่มนี้ด้วยจำนวน12คนครับนั่นหมายความว่า789 Debut Group จะมีสมาชิกทั้งหมด12คนเก่งมากแรปขาดอยู่กันไม่ได้จ้ะแรปขาดอยู่กันไม่ได้ตอนที่ประกาศว่าจะเดบิวต์9คนก็
ทุกคนหวังให้มีชื่อตัวเองในนั้นอยู่แล้ว ตอนประกาศแอบเสียวนะแบบเลขมันหมุนอะไรเงี้ย เห็นจำนวนเลขแล้วรู้สึกว่าดีใจ อย่างน้อยก็เป็นเลขที่แบบเลือกคนเยอะสุดจาก 789 คือตอนแรกเดาไว้ว่าคือถ้าเกิดตรงตามคอนเซปต์รายการ 789 ฮันคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นเลข 9 รู้สึกว่าการจะตัดคนออกไปขนาดนั้นนะครับว่ามันยากเกินไป ถ้าไม่รวมการ Day 12 ตอนนี้เขาบอกว่า9เฉยๆแวบแรกในใจก็แอบคิดเข้าข้างตัวเองว่า9ใน12เราจะไม่อยู่9จริงๆหรออย่างนั้นอ่ะ ไม่ได้คิดว่าจะได้อยู่จริงๆเลยแบบถ้าพูดตรงๆเพราะว่าตอนนั้นโหวตจินก็อยู่อันดับ 12 ความสามารถก็อาจจะยังไม่เท่าเพื่อนด้วยจริงๆแล้วผมไม่รู้อะเพราะผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่ามันแบบรายการมันพีคๆอะแล้วมันก็ชอบหักมุมสุดท้ายมันอาจจะเป็น7 คน 8 คนก็ได้ตอนนั้นเห็นเลข 9แล้วก็รู้สึกมีความโล่งใจแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพอเป็นเลข 9แล้วโอกาสที่เราจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดบิวต์มันก็มีมากขึ้นตอนนั้นมันมีโหวตจากแฟนๆด้วยก็มั่นใจ 50-50 ว่าจะได้ถูกเลือกเป็น3 อันดับแรกแล้วก็แต่อีกใจนึงก็เผื่อใจไว้อีกใจนึงอยากให้ AA ได้เป็น1 ใน 3ถ้าติดตามช่วงนั้นจะรู้ว่าแฟนชอยอะท็อป 3 กับท็อป 4 จะแบบว่าสลับกันตลอดเวลาซึ่งจะมีพี่มาร์คแล้วก็ค่อยคอปเปอร์แล้วก็ AA กับเน็กอะจะสลับกันตลอดเวลาว่าใครจะอยู่3 กับ 4มันจะมี3 วันสุดท้ายหรืออะไรสักอย่างอะที่แบบว่าเขาจะปิดไม่ให้เห็นคะแนนเลยก็รู้สึกลุ้นมากว่าสรุปแฟนชอยที่3จะเป็น AA หรือว่าจะเป็นพี่เน็กซึ่งตอนประกาศผลแบบ AA กับพี่เน็กก็มองกันเพราะก็รู้ว่ามันจะเป็นคนใดคนหนึ่งที่ได้เดบิวต์ในแฟนชอยอันดับที่3เลยก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้เดบิวต์หรือเปล่าตอนนั้น AA ครับดีดีเลยครับพอพี่ต่อเขาประกาศมาเรื่อยๆว่าคนที่1คนที่2คนที่3มีแว็บหนึ่งนะที่คิดว่าหรือ9จริงๆวะอะไรเงี้ยลางผมเริ่มมาแล้วพอประกาศคนที่5ภาพมิชชั่นแรกย้อนมาเลยคิดในหัวผมก็ขอบคุณรายการแล้วกันที่ให้ผมมาคิดบทรอเลยผมรู้สึกว่าพอคนที่5ผมรู้แล้วว่าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยไม่รู้มันหายใจไม่ค่อยออกตอนนั้นอะมันหายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่ตอนที่ยืน9 คนแล้วอะแล้วเขากำลังจะบอกว่าเดย์9 คนจำได้เลยว่าตอนนั้นเปิดร้องไห้ด้วยมองหน้าพี่จินมั้งแล้วแบบอยู่ที่ร้องไห้เลยพี่จินแบบมองมาแล้วแบบทำหน้าเหมือนแบบโชคดีนะอะไรเงี้ยโอ้ยพูดเดี๋ยวจะร้องไห้มันมีมีมหนึ่งที่ออกมาผมตะโกนออกมาว่าฮะเทรนนีช้อยส์ยังไม่หมดเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผมก็สงสัยแล้วแหละเอ๊ะทำไมมันแปลกๆตอนเห็นเพื่อน3 คนยืนอยู่อีกฝากหนึ่งก็รู้สึกว่าก็อยากให้เขามายืนอยู่กับพวกเราด้วยไม่อยากขาดใครไปเลยใน12 คนจังไทยจินก็เป็นแบบเพื่อนที่แบบเทรนมาด้วยกันตั้งแต่แบบกลุ่ม10 คนสุดท้ายคือ3 คนนี้เขาเป็นคนแบบว่า positive energy ในกลุ่มอะเหมือนเวลาเรามีโทรศัพท์เราต้องมี power bank อะอันนั้นก็ต้องบอกตรงๆว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกสงสารก็คือไทยเหมือนกับว่าตอนช่วงมิชชั่น6อะเหมือนแบบได้คุยกับไทยหลายครั้งมั้งแล้วตอนนั้นน่ะเชื่อใจไทยเยอะแต่ตอนนี้ไม่เชื่อแล้ว ตอนนั้นร้องไห้เพราะว่าแบบก็เหมือนจินวุฒิไทยจังเลยนะก็แบบก็สนิทกันแล้วอะถ้าสมมติเป็น9อย่างเงี้ยก็ต้องเป็น12ผมเข้าใจความรู้สึกเพื่อนนะมันคล้ายๆกับตอนที่กรุ๊ปคิวแพ้ความรู้สึกมันคงแบบเหมือนถูกทิ้งผมไม่รู้ทุกคนเคยไหมมันมีความรู้สึกที่ไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะคือหมายถึงว่ามันงงมันจะเกิดอะไรขึ้นพอดูแล้วว่าแบบมันครบแล้วอ่ะแบบจินไม่ได้ยินรอบข้างเลยแบบไม่ได้ยินอะไรจริงๆอ่ะคิดว่าแบบเป็นผมกับจังกับไทยที่แบบอยู่กลุ่ม7มาก่อนก็สุดท้ายแบบเรายังคงก้าวอะไรบางอย่างไม่ได้มั้งตอนนี้เมื่อผ่านทั้ง2 ส่วนเราได้ครบ9 คนเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ยงเรายังไงดีครับพี่ตอนที่พี่ต่อโยนให้พี่ยงอะรู้แล้วดีใจอยู่ในใจเลยว่าเดย์12แล้วพอเดย์12จริงก็ดีใจที่แบบได้เดย์ด้วยกันทุกคนเพราะว่าเราก็ผูกพันกันมากอะมิชชั่นนั้นมันเป็นมิชชั่นที่ต่อเนื่องจากมิชชั่น5ด้วยอย่างกลุ่ม S ด้วยแล้วก็เพิ่มพี่อรันครูเอเข้ามาพอได้เดย์ด้วยกันถึง2 คนจริงๆก็มันสบายใจที่จะทำงานกับกลุ่มนี้ครับดีใจอยู่แล้วตอนที่รู้ว่าแบบเดย์กัน12 คนแล้วก็ดีใจที่เพื่อนๆที่แบบทำมิชชั่นไฟนอลด้วยกันทุกคนอะเราได้ไปด้วยกันทุกคนเฮ้ยมันคือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เสียใจอย่างนี้มันดีใจคือแบบเหมือนในใจเราอะหรือสมองความรู้สึกเราอะมันไม่มีความรู้สึกแล้วตอนนั้นมันเย็นชามากอะคือแบบมันไม่รู้จะรู้สึกอะไรตัวมันชาอะไรเงี้ยแต่ถามว่าดีใจมันก็ดีใจแหละดีใจหลังที่เขาแบบ
ยิงตุ้มแล้วก็เลขข้างหลังขึ้นไป12 คนอะไรเงี้ยก็คือวิ่งไปกอดเพื่อนๆอะไรเงี้ยนั่นแหละคือดีใจมากได้เดย์กับเพื่อนๆทั้ง12 คนที่อยากเดย์ด้วยก็รู้สึกดีที่เดย์12 คนไงก็ใช่รู้สึกดีที่ไม่ต้องเสียใครไปเลยใน3 คนนั้นหรือว่าใน12 คนอะไรเงี้ยและนี่คือ789 Debut Group ของพวกเราครับพอมันถึงจุดที่ยืนอยู่บน12 คนบนเวทีอ่ะเหมือนผมแบบย้อนกลับไปแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงตั้งแต่มิชชั่น0มิชชั่น1มิชชั่น2ผมก็คิดว่าโหมันก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันและน้องๆเทรนนีอีก7 คนตรงนี้น้องๆคือคนที่ไม่ผ่านบททดสอบย่อยนี้นะครับพี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะตั้งแต่อยู่กลุ่ม7จนถึงได้เดบิวต์ในกลุ่ม12 คนนี้ก็รู้สึกว่าพัฒนาในทุกเรื่องเลยพอมันเป็นรายการแข่งขันน่ะมันก็ได้แบบว่าได้พัฒนาในทุกสกิลเลยไม่ใช่แค่เรื่องการร้องการเต้นหรือว่าการเปอร์ฟอร์มอะไรอย่างนี้ก็เรื่องการแบบว่าสื่อสารหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่าการที่มีรายการก็ดีทำให้ได้แบบว่าพัฒนาตัวเองในหลายๆมุมผมจำได้ว่าตอนนั้นกลุ่ม7คือแบบสามัคคีกันมากคือรู้สึกว่าเราไปซ้อมกันแล้วแบบไม่เป็นไรเราก็คิดดีว่าอนาคตเราก็ทำใหม่อะไรเงี้ยคือเหมือนเราช่วยกันกลุ่ม7ถ้าผมไม่ได้อยู่7 คนตอนนั้นนะผมก็คงไม่ได้ฮึดกับมิชชั่น2ขนาดนั้นอ่ะเหมือนกับว่ามิชชั่นแรกมันคือการที่เราแบบลองเชิงอะเรารู้แล้วว่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้หรือว่าเราต้องซ้อมมากกว่านี้อะไรอย่างนั้นอะมันเหมือนเป็นไฟมากกว่าพอแบบเห็นแล้วแบบกรุ๊ป9กรุ๊ป8โอ้โหเราอยู่แบบกรุ๊ป7วันนั้นก็รู้สึกเหมือนแบบอกหักโลกพังยังไงก็ไม่รู้แบบทุกอย่างแบบพังละลายแล้วก็จริงๆมันเพิ่งมิชชั่น1ด้วยซ้ำไงผมตายได้แต่ผมยังไม่ตายก็รู้สึกดีกับเพื่อนนะตอนที่เห็นเพื่อนอยู่ในรูบิก9 คนนั้นเท่มากตอนนั้นรู้สึกเหมือนแบบว่าเปิดโลกใหม่มากเหมือนแบบได้อยู่จุดที่แบบว่าตัวเองไม่เคยยืนมาก่อนไม่เคยอยู่มาก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่นึกว่าการที่แบบจะได้เป็นเซนเตอร์การที่จะชนะมิชชั่นแรกมาแล้วมันจะแบบทำให้เรารู้สึกว่าโหนี่คือแบบรายการ789 Survival อะไรนี่จะคือวันไปที่ทางยังมีมือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive ถ้าถามว่าเซนเตอร์คืออะไรสำหรับผมตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ายังตอบไม่ได้ตรงๆแล้วกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าได้ถูกเรียกเป็นเซนเตอร์จริงๆมันเลยเหมือนแบบว่าผมอยู่ในช่วงที่แบบกำลังเรียนรู้ว่าเฮ้ยหน้าที่ของเซนเตอร์คืออะไรแล้วจริงๆแล้วคืออะไรเงี้ยมันเลยมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังทำได้ไม่ดีแล้วก็เลยเหมือนแบบร้องไห้ออกมามีบางโมเมนต์ที่แบบว่าก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนเดาตัวเองอยู่เหมือนทุกคนคิดว่าผมเก่งอยู่แล้วอะเหมือนเขาสตาร์ทผมไว้แล้วว่าผมต้องได้แบบได้เดบิวต์แน่อะไรเงี้ยการที่ทุกคนเห็นว่าผมอยู่ตรงนั้นแล้วอะแล้วจุดเริ่มต้นคือแค่มิชชั่นแรกทุกคนก็คิดว่าผมเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าในมิชชั่นต่อๆไปมันยากแล้วกันที่จะแบบโชว์อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยมันเลยแบบกังวลว่าเฮ้ยตัวเองต้องหา next step ตัวเองยังไงอะไรเงี้ยพอสุดท้ายผมรู้สึกว่ามันคือการที่แบบว่าก็ทำเขาเรียกอะไรrepresent เพลงนั้นให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าท้าทายตัวเองมากที่สุดคือ Mission Battle ครับตอนนั้นฮาได้ Battle กับขุนพลคนที่แบบเก่งอยู่แล้วทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วในขณะที่ฮายังต้องมีหลายอย่างให้ต้องพัฒนามันก็เลยเป็นแบบเวลา 2-3 วีคที่แบบฮาต้องให้เวลากับการซ้อมมากๆท้าทายฮามากๆในมิชชั่นนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญโหวตครับมิชชั่นที่เบรกลิมิตคิดว่าเป็นมิชชั่น3แล้วกันครับผมรู้สึกว่าเป็นเน็กในทุกวันนี้ก็เพราะว่ามิชชั่น3ตอนนั้นมันเหมือนมันปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็แบบตู้มออกมาแล้วมันก็ทำออกมาแบบได้ดีเลยมิช
ชั่นนั้นเอาพี่ขุนเป็นไอดอลเวลาเราซ้อมเราเต้นอ่ะเรานึกตลอดแล้วแบบถ้าเป็นพี่ขุนนะพี่ขุนจะทำยังไงวะแล้วเราก็ทำตามสิ่งที่ท้าทายเปอร์คงเป็นการเต้นครับเปอร์เต้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ตอนแรกๆแล้วพอมารายการนี้ต้องเต้นแบบจริงจังต้องขึ้นสเตจก็เหนื่อยแหละแต่แบบอยากเก่งขึ้นทุกวันอ่ะก็เลยมีไฟในการซ้อมเปอร์แบบไม่ได้อยากหยุดที่เดิมอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆมีมิชชั่น3ที่เป็น K-pop ที่เป็น performance ตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าตัวเองจะทำได้ไหมนะแต่ก็แบบยังมีความรู้สึกแบบหรือว่าครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสของเราที่จะแบบทำทุกอย่างให้ดีขึ้นแบบพลิกเกมอะไรเงี้ยครับสำหรับมิชชั่นที่ผมคิดว่าตัวเองทลายกำแพงแล้วกันก็น่าจะเป็นมิชชั่นแรกจริงๆผมไม่ชอบการเต้นมาก่อนตอนที่เป็นเทรนนีก็เมื่อไหร่จะเต้นได้เท่าเพื่อนนาทีอะไรแล้วพอไปเจอมิชชั่นแรกที่แบบเป็นลิมิตเบรกจริงๆผมดูครั้งแรกแล้วแบบผมถอดใจแล้วตอนนั้นผมรู้สึกว่าตอนผมเข้าไปใน9คนแล้วได้ไปเพอร์ฟอร์มลิมิตเบรกเนี่ยผมก็ยังแบบไม่ได้เต้นดีแต่รู้สึกว่ามันเริ่มเห็นแสงสว่างนิดนึงมันว่าแบบมันมีทางแบบพอแบบเล็ดรอดไปได้อยู่แบบมันเป็นแบบแสงความหวังเล็กๆของผมแล้วกันเพราะว่าจริงๆตอนนั้นมันแบบมันสอนผมว่าแบบถ้าพยายามก็ทำได้ถ้าเป็นการเบรกลิมิตคิดว่ามิชชั่น4เหมือนได้ปลดล็อกมากมายในตัวพีมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้ามองมิชชั่น2มิชชั่น3จะเห็นแบบสีดำๆในตัวพีมตลอดเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมทั้งนี้ปกติก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแล้วอะไรที่ทำให้พีมได้ปลดล็อกตัวเองก็เหมือนมันยังเครียดอยู่ใช่ไหมล่ะแต่มิชชั่น4รู้สึกว่าพอเครียดเนี่ยเราเหมือนแบบทิ้งได้อยู่ทิ้งก่อนที่จะขึ้นสเตจขึ้นไปแบบไปเอนจอยก็รู้สึกว่าเบรกลิมิตทำให้มิชชั่น5สร้างตำนานอย่างเงี้ยกลุ่ม S ตอนนั้นคิดว่าแบบคนเยอะมากแหละคนเริ่มเยอะแหละตอนนั้นรู้สึกว่าทำงานยากมากเพราะว่าต้องตกลงกันหลายๆเรื่องแบบพาร์ททำงานพาร์ทร้องพาร์ทเต้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาซ้อมแล้วพอทีมเวิร์กเนี่ยคนเยอะกว่าเดิมอีกแต่ว่ารู้สึกว่าพอทีมเวิร์กเนี่ยทุกคนเริ่มแบบเข้ากันแล้วแล้วก็รู้สึกว่า3คนที่เข้ามาแล้วทำให้แบบกรุ๊ปมันลงตัวมากขึ้นด้วยโชว์เคสกรุ๊ปคิวมิชชั่นนี้สำหรับผมรู้สึกว่าลิมิตเบรกเรื่องความรับผิดชอบกับความเป็นลีดเดอร์ของผมมากๆเพราะว่าผมต้องใช้ความใจเย็นๆเยอะๆเวลาลีดกรุ๊ปทุกอย่างมันยากไปหมดเลยเพราะว่านี่ก็เป็นมิชชั่นที่สำคัญกับผมมากๆเป็นมิชชั่นที่ผมรักที่สุดแล้วในรายการ789การที่ผมได้ผ่านมิชชั่นนั้นมาทำให้ผมแบบพร้อมรับมือกับอะไรแต่ละอย่างที่จะเจอในอนาคตในฐานะวงบัสด้วย789ไม่ใช่ความจริงกูกลายเป็น12 2 คนฝันที่ไม่ฝันอันนี้ผมฝันอยู่หรือเปล่ายิงผมด้วยพี่ฮาร์ดผมหน้าทีว้าวไทยแลนด์ก็ยังไม่ได้เตรียมพูดอะไรอ่ะเตรียมพูดอะไรอ่ะไม่หมดหัวเยอะมากเลยว่าจะพูดอะไรดีอ่ะเตรียมไปแล้วอ่ะพูดอะไรมาหัวเยอะมากเลยว่าจะพูดอะไรดีเตรียมไปแล้วอ่ะพูดอะไรมาเยอะอยู่ด้วยกันแล้วไงไม่อะไรอยู่ด้วยกันจะต้องแก่เลยแก่ครับเลยพวกเราครับนะไปเจอกันอีกแล้วนะกูมีมันย้อมมีกูDaddy where is Daddy I love Daddy เราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะเราก็ได้เดบิวต์ด้วยกันแล้วก็อยู่กันไปอีกนานๆแล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ารู้สึกตื้นตันแล้วกันที่อย่างน้อยที่เราทำไปมันก็ไม่ได้เสียเปล่ามันก็มีผลนะให้เราได้อยู่ตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเราตกรอบไปในมิชชั่นแรกก็ไม่ได้แปลว่าเราเดบิวต์ไม่ได้ถามว่ารู้สึกยังไงเมื่อกลุ่ม7แล้วได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยก็ภูมิใจกับตัวเองมาหมายถึงว่าคือเราไม่เอาการมองว่าตัวเองอยู่ในกลุ่ม7ตอนนั้นมาเป็นอุปสรรคในการทำให้เราไม่ได้เดบิวต์อะไรเงี้ยเรากลับมองว่าอยู่กลุ่ม7แล้วจะเดบิวต์ให้ดูอะไรเงี้ยตึงอยู่กลุ่ม7ตึงอยู่โอเคครับน้องๆพร้อมครับอยู่ในลิฟต์พร้อม
จะไปก่อนเอาแต่จ้องมองฉันตลอด Better stop พอได้พอไม่อยากทำให้ทุกคนช พ อ อบ ขึ้นสเตจวันเดบิวต์โชว์เคสก็รู้สึกว่าตอนนั้นอะกำลังจะเป็นศิลปินแล้วตอนเพอร์ฟอร์มมันรู้สึกเปลี่ยนไปแล้วกันตอนที่ได้โชว์เพลงพรีเดบิวต์ในรายการก็รู้สึกว่าตอนนั้นยังเป็นเทรนนีอยู่3 เพลงนี้ตอนรายการอ่ะเป็นครั้งแรกที่เราโชว์ใช่ไหมรู้สึกว่าตอนนั้นอยากให้ทุกคนชอบเพลงนี้แต่ตอนวันเดบิวต์ที่ได้โชว์เพลงนี้เป็นฟีลกลับมาโชว์เพื่ออยากให้ทุกคนนึกถึงย้อนเวลาเก่าๆก้าวแรกของพวกเราพอเป็นศิลปินแล้วเราต้องเก่งขึ้นเราจะไม่สามารถโชว์เพลงเดิมในเลเวลเดิมได้เราต้องแบบอัพเลเวลขึ้นไปอีกเพราะว่าเราเดบิวต์แล้วเนาะเราก็ต้องแบบเราก็ต้องเก่งขึ้นแม้วันนี้ฉันไม่อยู่ไกลไกลเธอแล้วถึงแม้ว่าหันมามองไม่เจอกันแล้วรู้ไหมเธอจะมีฉันเพราะรักเราไม่ห่างกันการตีความหมายเพลงหรือว่าประสบการณ์ที่เราผ่านกับเพลงนี้นั้นมามันรู้สึกมันต่างกันเยอะมากทั้งความรู้สึกหรือว่าความสนุกความเอนจอยในแต่ละเพลงอีกก้าวเดียวอะคือโชว์เพลงนี้เสร็จอะเราจะเป็นศิลปินแล้วเราก็เลยขึ้นไปแบบอินเนอร์แบบเนี่ยเป็นศิลปินแล้วมันก็รู้สึกชายถอดหูที่2 อย่างเลยเกียร์ด้วยเปียกฝนต่อฝนก็ใช่ตกกับเปียกลำร็อกคนเดียวเลยนี่ลูกนี่ไปถอดก่อนวางแม่พิมพ์อันนี้ของไทยเข้าไปเลยเข้าไปจินเสร็จนับ 1ครับจินยืนจับลงเดี๋ยวเสร็จแล้ว1 คนค่ะไทยครับไทยครับไทยเป็นนาทีคือตอนนี้ครับผมมันมากครับเมื่อกี้ตอนนี้กำลังจำสคริปต์อยู่ลืมไม่ต้องพูดอะไรบ้างก็ผมก็อย่างที่อะไรมาสดกันมาสดนะสด5,000แล้วค่ะคุณทัชชัยมาแล้วต่อไปก็เป็นช่วงของอะไรนะช่วงของสัมภาษณ์พวกเราเพราะว่าแบบสัมภาษณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเมื่อกี้เราเพิ่งโชว์เพลงพรีเดบิวต์เสร็จไปก็รวดเร็วมากเลยเรียกว่าราบรื่นแล้วก็เป็นไปด้วยดีใช่ไหมพี่จินใช่อะไรอ่ะเมื่อกี้ดีใช่ไหมดีมันไวมากครับผมไม่รู้แบบว่าเกิดอะไรขึ้นก็เจอแต่คนเยอะมากแล้วก็เขามองเราแต่ว่าเพลงออกไปจะแก้ตัวครับผมจะสู้สายตาทุกคนที่มองมาเดินตามพี่มานะครับเดินตามมาเป็นไงบ้างเมื่อกี้ชิวผ่านไปเร็วมากเป็นนาทีที่เร็วไม่กังวลอันเนี้ยท้อก่อน It's fine you มีไออยู่ข้างๆมีอยู่คน I can't speak นึกไม่ออกหันคือไออ่ะไม่ได้นึกไม่ออกคือไออ่ะภาษาคนไม่รู้เรื่อง It's fine no you can you can ช่วยมีเราอยู่ไม่ต้องกลัวใช่ผมเลยอยากจะเชิญขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งกับ Buzz Because of You I Shine ทั้ง12 คนเลยครับไปน้องๆเดินครับไปเดินไปเลยครับเดินเลยครับขอให้แนะนำวงไหนเลยต่อไปครับ You ready? 7, 8, 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา Buzz